กำพร้าและไก่ป่า นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าลึกมีชายหนุ่มกำพร้าคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพังไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติพี่น้องคอยดูแลชาวบ้านเรียกเขาสั้นๆว่าเจ้ากำพร้าทุกวันเขาต้องออกไปรับจ้างสารพัดบางวันหาฟืนบางวันหาปลาบางวันก็ช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวเพื่อแลกกับข้าวสารเพียงหยิบมือชีวิตของเขายากลำบากนักแต่ถึงจะจนเพียงใดเขาก็ไม่เคยลักขโมยของผู้ใดและไม่เคยบ่นแม้แต่ครั้งเดียวเย็นวันหนึ่งหลังจากช่วยชาวบ้านแบกข้าวทั้งวันหญิงชราคนหนึ่งสงสารจึงแบ่งข้าวเหนียวให้เขาห่อใหญ่เอาไปเถิดลูกอย่างน้อยคืนนี้เจ้าจะได้ไม่หิวกำพร้ารับข้าวนั้นมาด้วยความดีใจเขากล่าวขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนเดินกลับกระท่อมเก่าริมป่าคืนนั้นเขากินข้าวเพียงเล็กน้อยส่วนที่เหลือเขานำไปปั้นเป็นก้อนเล็กๆเพื่อตากแดดเก็บไว้กินวันหลังจะได้ไม่อดอีกเช้าวันต่อมาเมื่อแดดอ่อนส่องผ่านยอดไม้กำพร้าก็นำข้าวปั้นก้อนเล็กๆไปตากแดดไว้บนแคร่ไม้หน้าบ้านแล้วก็ออกไปทำงานพอตกเย็นเขากลับมาก็พบว่าข้าวตากของเขาหายไปหมดบนแคร่ไม้มีเพียงเมล็ดข้าวกระจัดกระจายกับรอยเท้าเล็กๆของสัตว์บางชนิดกำพร้าขมวดคิ้วตัวอะไรกันนะแต่วันต่อมาข้าวก็หายไปอีกและอีกวันก็หายอีกเช่นเดิมจนในที่สุดข้าวที่เขาเก็บไว้อย่างยากลำบากก็แทบไม่เหลือมาวันหนึ่งกำพร้าไม่ได้ออกไปทำงานเขาแอบซ่อนตัวอยู่หลังกระท่อมรอคอยดูว่าใครกันแน่ที่มาลักกินข้าวของเขาสายลมกลางป่าสะพัดเอื่อยเสียงจักจั่นดังระงมไปทั่วป่าแล้วในที่สุดเงาตัวหนึ่งก็ค่อยๆเดินออกมาจากพุ่มไม้มันคือไก่ป่าตัวใหญ่ขนสีน้ำตาลแดงสวยงามแต่มันผอมมากจนเห็นซี่โครงไก่ป่าค่อยๆกระโดดขึ้นแคร่ไม้แล้วรีบจิกกินข้าวตากด้วยความหิวโหยกำพร้ามองมันนิ่งๆตอนแรกเขาโกรธมากเพราะข้าวนั้นคืออาหารประทังชีวิตเพียงอย่างเดียวของเขาแต่เมื่อเห็นสภาพของไก่ป่าหัวใจของเขาก็เริ่มอ่อนลงมันคงหิวมากจริงๆแต่ไม่นานในหัวของเขาก็คิดขึ้นได้ว่าถ้าไม่มีข้าวกินก็จับไก่ป่าตัวนี้มากินแทนซะเลยวันต่อมากำพร้าจึงตัดสินใจวางบ่วงดักเอาไว้และตกเย็นเสียงดิ้นพล่านก็ดังขึ้นหน้ากระท่อมไก่ป่าตัวเดิมติดบ่วงอยู่มันพยายามดิ้นหนีสุดแรงด้วยความหวาดกลัวกำพร้าเดินเข้าไปหาอย่างช้าๆไก่ป่ามองเขาด้วยดวงตาสั่นระริกราวกับรู้ว่าความตายได้มาอยู่ตรงหน้าแล้วและในตอนนั้นเองสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นไก่ป่าตัวนั้นเอ่ยเสียงสั่นว่าข้าขอชีวิตด้วยเถิดหากเจ้าปล่อยข้าไปสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้กำพร้าถึงกับชะงักเพราะไม่เคยคิดมาก่อนว่าไก่ป่าจะพูดได้เขาจ้องมันนิ่งท่ามกลางสายลมเย็นยามพลบค่ำและชะตาชีวิตของชายกำพร้ากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลกำพร้ายืนนิ่งอยู่หน้ากระท่อมมือของเขายังคงจับเชือกบ่วงเอาไว้แน่นส่วนไก่ป่าก็ดิ้นหอบอยู่บนพื้นดินดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเจ้าพูดได้ด้วยเหรอกำพร้าถามเสียงเบาไก่ป่าพยักหน้าช้าๆข้าไม่ได้อยากลักขโมยของเจ้าแต่ในป่าฤดูนี้อาหารแทบไม่เหลือแล้วข้าหิวจนจะตายแล้วมันก้มหน้าลงต่ำราวกับละอายใจข้ารู้ว่าข้าวนั้นสำคัญกับเจ้าแต่ข้าก็ไม่มีทางเลือกกำพร้ามองข้าวตากที่หายไปถ้าเป็นคนอื่นอาจฆ่าไก่ป่าตัวนี้ไปเพื่อทำอาหารเพราะตัวเขาเองก็อดอยากไม่ต่างกันท้องของกำพร้าร้องเบาๆตั้งแต่เมื่อวานเขายังแทบไม่ได้กินอะไรเลยไก่ป่าหลับตาแน่นถ้าเจ้าจะฆ่าข้าก็ไม่โกรธเจ้าคำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้กำพร้ารู้สึกหนักในใจเขานึกถึงวันที่ตนเองหิวจนแทบไม่มีแรงนึกถึงคืนที่ต้องนอนทั้งท้องว่างและนึกถึงความเจ็บปวดของคนที่ไม่มีใครช่วยเหลือในที่สุดเขาก็ค่อยๆถอนหายใจแล้วก้มลงแก้บ่วงไก่ป่าลืมตาขึ้นทันทีด้วยความตกใจเ
เจ้าจะปล่อยข้าหรือกำพร้าพยักหน้าข้าก็เคยอดอยากข้าเข้าใจดีว่ามันทรมานแค่ไหนแต่ต่อไปเจ้าอย่ามาลักกินข้าวของข้าและของคนอื่นอีกล่ะสักวันเจ้าอาจไม่โชคดีกลายเป็นอาหารก็ได้ไก่ป่านิ่งอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะก้มศีรษะต่ำราวกับคำนับเจ้าช่างมีน้ำใจยิ่งกว่ามนุษย์หลายคนที่ข้าเคยพบเมื่อบ่วงถูกปลดไก่ป่าก็ค่อยๆถอยห่างแต่ก่อนจะบินกลับเข้าป่ามันหันกลับมาพูดกับกำพร้าอีกครั้งจำคำของข้าไว้ความเมตตาของเจ้าในวันนี้จะไม่สูญเปล่าแล้วมันก็บินหายเข้าไปในความมืดของป่าหลังจากนั้นชีวิตของกำพร้าก็ยังคงลำบากเช่นเดิมเขายังคงออกหาของป่ารับจ้างและใช้ชีวิตอย่างอดมื้อกินมื้อตั้งแต่วันนั้นไก่ป่าก็ไม่เคยมาลักข้าวของเขาอีกเลยเวลาผ่านไปหลายเดือนฤดูแล้งเริ่มมาเยือนลำธารหลายแห่งแห้งขอดของป่าเริ่มหาได้ยากขึ้นทุกวันวันหนึ่งกำพร้าจึงตัดสินใจเดินเข้าป่าลึกหวังจะหาหัวมันหรือผลไม้ป่ามาประทังชีวิตเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนไม่คุ้นกับเส้นทางอีกต่อไปป่าด้านในเงียบผิดปกติมีเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ทันใดนั้นเองเจ้ากำพร้าเสียงหนึ่งดังขึ้นจากยอดไม้กำพร้าสะดุ้งรีบหันไปมองก่อนจะพบกับไก่ป่าตัวเดิมมันยืนอยู่บนกิ่งไม้ดวงตาเป็นประกายสงบนิ่งนี่เจ้าไก่ป่าพยักหน้าเรารอเจ้ามานานแล้วกำพร้าขมวดคิ้วอย่างสงสัยรออะไรไก่ป่ากระโดดบินลงจากกิ่งไม้ก่อนเดินเข้ามาใกล้วันที่ข้าจะตอบแทนบุญคุณเจ้าจงเดินทางไปกับข้ามันมองลึกเข้าไปในดวงตาของกำพร้าแล้วกล่าวต่อว่าแต่ก่อนอื่นเจ้าต้องสัญญากับข้าไม่ว่าเจ้าจะพบอะไรระหว่างทางเจ้าต้องทำตามที่ข้าบอกทุกอย่างกำพร้าชะงักทุกอย่างหรือไก่ป่าตอบใช่ห้ามสงสัยห้ามโลภและห้ามผิดคำพูดแม้แต่น้อยสายลมเย็นพัดผ่านป่าลึกบรรยากาศรอบตัวเงียบงันอย่างประหลาดกำพร้าไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ธรรมดาเขามองไก่ป่าอยู่ครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าช้าๆข้าสัญญาถ้าเช่นนั้นก็ตามข้ามาทันทีที่สิ้นคำไก่ป่าก็หันหลังแล้วเริ่มเดินเข้าไปในป่าการทดสอบแรกของชายกำพร้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วกำพร้าเดินตามไก่ป่าเข้าไปในป่าลึกยิ่งเดินต้นไม้ก็ยิ่งสูงใหญ่แสงแดดแทบส่องลงมาไม่ถึงพื้นดินมีเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆกับเสียงฝีเท้าของพวกเขาบางครั้งกำพร้าก็เริ่มสงสัยเราจะไปที่ไหนกันแน่แต่เขาก็นึกถึงคำสัญญาจึงไม่เอ่ยถามทั้งสองเดินทางตั้งแต่เช้าจนแดดคล้อยท้องของกำพร้าเริ่มร้องด้วยความหิวตั้งแต่เข้าป่าเขายังไม่ได้กินอะไรเลยแม้แต่น้อยเหงื่อไหลอาบใบหน้าขาทั้งสองเริ่มอ่อนแรงทันใดนั้นเองไก่ป่าก็หยุดเดินตรงหน้าพวกเขาเป็นต้นไม้ประหลาดต้นหนึ่งลำต้นสีดำเข้มกิ่งก้านบิดงอราวกับมีชีวิตแต่บนต้นนั้นมีผลไม้เพียง2 ลูกเท่านั้นผลหนึ่งสีแดงสดราวทับทิมอีกผลสีทองอร่ามราวต้องแสงตะวันกลิ่นหอมหวานลอยมาแตะจมูกจนกำพร้ารู้สึกเวียนหัวด้วยความหิวเขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากข้าขอแค่ลูกเดียวได้ไหมกำพร้ามองผลไม้ตาแทบไม่กระพริบเพียงเห็นมันท้องของเขาก็ยิ่งร้องหนักกว่าเดิมแต่ไก่ป่ากลับสายหน้าไม่ได้เก็บมันไว้ทั้ง2 ลูกกำพร้าชะงักแต่ข้าหิวจนแทบเดินไม่ไหวแล้วไก่ป่ามองเขานิ่งเจ้าสัญญากับข้าแล้วคำพูดนั้นทำให้กำพร้าเงียบลงเขามองผลไม้ด้วยความทรมานเพียงยื่นมือไปเด็ดแล้วกัดกินสักคำเขาก็คงมีแรงขึ้นทันทีแต่สุดท้ายเขาก็ค่อยๆเอื้อมมือไปเด็ดผลไม้ทั้ง2 ลูกลงมาแล้วเก็บใส่ย่ามโดยไม่แตะต้องมันแม้แต่น้อยไก่ป่ามองอยู่เงียบๆก่อนพยักหน้าเบาๆดีจากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อยิ่งเดินกำพร้าก็ยิ่งเหนื่อย
กลิ่นของผลไม้ในย่ามลอยออกมาตลอดเวลาราวกับกำลังยั่วเย้าเขาหลายครั้งเขาแทบอยากแอบกินมันโดยไม่ให้ไก่ป่ารู้แต่ทุกครั้งเขาก็นึกถึงคำสัญญาจนในที่สุดเขาก็ไม่อาจทำได้เมื่อแสงพระอาทิตย์เริ่มลับยอดไม้พวกเขาก็มาถึงต้นไม้ใหญ่กลางป่าบนกิ่งไม้สูงมีลิงตัวหนึ่งนั่งอยู่ลิงมองพวกเขาด้วยความระแวงไก่ป่าหันมาพูดกับกำพร้าเอาผลไม้ลูกหนึ่งแขวนไว้บนกิ่งไม้กำพร้าตกใจทันทีอะไรนะเจ้าจะให้ข้ายกผลไม้นี่ให้ลิงหรือเขาแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองตลอดทั้งวันเขาฝืนความหิวเพื่อเก็บผลไม้นี้ไว้แต่ตอนนี้กลับต้องยกให้สัตว์อีกตัวกำพร้าก้มมองย่ามของตนเองอย่างลังเลไก่ป่าพูดขึ้นอีกครั้งคนที่เสียสละย่อมได้รับสิ่งที่ดีกว่าเสมอกำพร้าหลับตาแน่นก่อนถอนหายใจยาวสุดท้ายเขาก็หยิบผลไม้สีแดงออกมาแล้วแขวนไว้บนกิ่งไม้ตามที่ไก่ป่าบอกหลังจากนั้นทั้งสองก็ถอยออกมายืนเงียบๆไม่นานนักลิงตัวนั้นก็ค่อยๆปีนลงมามันมองซ้ายมองขวาอย่างหวาดระแวงก่อนรีบคว้าผลไม้ที่มีกลิ่นหอมมากมากินอย่างอร่อยเมื่อกินหมดลิงก็หันมามองกำพร้าดวงตาของมันเปลี่ยนไปจากเดิมจากความหวาดกลัวกลายเป็นความอ่อนโยนแล้วทันใดนั้นเองมันก็ส่งเสียงร้องขึ้นก่อนกระโดดนำเข้าไปในป่าด้านในไก่ป่าหันมายิ้มบางๆตามมันไปกำพร้ายังคงงุนงงแต่ก็รีบเดินตามไม่นานเบื้องหน้าของเขาก็ปรากฏสวนผลไม้ป่าขนาดใหญ่เต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิดทั้งมะม่วงป่าลูกว่ากล้วยป่ามะไฟและผลไม้อีกมากมายจนแทบนับไม่ถ้วนกำพร้าถึงกับตาค้างลิงหลายตัวเริ่มโยนผลไม้ลงมาให้เขาไก่ป่าพูดเบาๆกินเถิดได้เวลากินแล้วกินให้เต็มที่กำพร้าแทบไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเขารีบกินผลไม้ด้วยความหิวโหยน้ำตาแทบไหลเพราะไม่เคยกินอิ่มเช่นนี้มานานมากแล้วใต้แสงเย็นย่ำของป่าลึกกำพร้าเริ่มเข้าใจบางอย่างบางครั้งการยอมเสียของเล็กน้อยอาจนำพาเราไปพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่เขายังไม่รู้เลยว่าการทดสอบครั้งต่อไปจะยากยิ่งกว่าเดิมหลังจากได้กินผลไม้จนอิ่มกำพร้าก็รู้สึกมีแรงขึ้นอีกครั้งเขานั่งพิงต้นไม้ใหญ่พลางมองฝูงลิงที่กระโดดไปมาบนกิ่งไม้เสียงหัวเราะและเสียงร้องของพวกมันทำให้ป่าที่เงียบงันดูมีชีวิตขึ้นมากำพร้าหันไปมองไก่ป่าข้าเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเจ้าจึงไม่ให้ข้ากินผลไม้นั้นไก่ป่าเพียงยิ้มบางๆผู้ที่รู้จักแบ่งปันย่อมไม่มีวันอดตายเมื่อพักจนหายเหนื่อยทั้งสองก็ออกเดินทางต่อหลายวันผ่านไปตอนนี้ในย่ามของกำพร้ายังเหลือผลไม้สีทองอีกลูกหนึ่งเขาพยายามไม่คิดถึงมันแต่ยิ่งเดินกลิ่นหอมของผลไม้ก็ยิ่งชัดเจนจนในใจลึกๆเขาเริ่มรู้สึกเสียดายถ้ากินลูกนี้อย่างน้อยข้าก็คงมีแรงอีกหลายวันแต่เขาก็ยังไม่กล้าผิดคำสัญญาพวกเขาเดินผ่านป่าทึบข้ามโขดหินและทางชันอยู่หลายชั่วโมงจนกระทั่งมาถึงลำธารสายหนึ่งสายน้ำใสสะอาดไหลผ่านกลางป่าสะท้อนแสงแดดยามบ่ายระยิบระยับไก่ป่าหยุดเดินแล้วกล่าวว่าเอาผลไม้ลูกสุดท้ายปล่อยลงไปในน้ำกำพร้าหันขวับทันทีอะไรนะเขารีบกอดย่ามแน่นโดยไม่รู้ตัวนี่เป็นลูกสุดท้ายแล้วนะข้าเก็บมันมาตั้งไกลแถมยังไม่ได้กินสักคำไก่ป่ามองเขานิ่งเจ้าจะรักษาคำพูดหรือไม่กำพร้ากัดฟันแน่นในใจของเขากำลังต่อสู้กันอย่างหนักผลไม้นั้นอาจมีค่ามหาศาลหรืออย่างน้อยก็ช่วยให้เขารอดจากความหิวได้อีกหลายวันแต่สุดท้ายเขาก็ค่อยๆหยิบผลไม้สีทองออกมากำพร้ามองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนหลับตาแล้วปล่อยมันลงสู่สายน้ำผลไม้ค่อยๆลอยไปตามกระแสน้ำหายลับไปทีละน้อยกำพร้ารู้สึกเหมือนตนเองเสียของสำคัญไปอย่างน่าใจหายตอนนี้ข้าไม่เหลืออะไรแล้วเขาพูดเบาๆไก่ป่าไม่ได้ตอบมันเพียงเดินต่อไปตามริมลำธาร
กำพร้าถอนหายใจก่อนเดินตามไปอย่างเหนื่อยล้าแต่แล้วโอ้ยเขาสะดุดก้อนหินก้อนหนึ่งจนล้มลงกำพร้าพยายามยันตัวขึ้นแต่กลับสังเกตเห็นบางอย่างอยู่ใต้สายน้ำตื้นๆมีแสงสีเหลืองส่องประกายอยู่ใต้ก้อนหินเขารีบก้มลงมองแล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้นใต้ก้อนหินนั้นมีทองคำซ่อนอยู่จำนวนมากทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่กระจัดกระจายเต็มพื้นกำพร้าตาเบิกกว้างทองคำเขาแทบไม่เชื่อสายตาตนเองคนอย่างเขาที่เกิดมาแทบไม่เคยจับเงินแม้แต่เหรียญเดียวกลับพบสมบัติมหาศาลกลางป่าเช่นนี้ความตื่นเต้นถาโถมเข้ามาในหัวใจกำพร้าหันไปหาไก่ป่าทันทีแต่ไก่ป่ากลับพูดเรียบๆเก็บมันใส่ยามเสียกำพร้ารีบทำตามอย่างรวดเร็วเขาเก็บทองจนเต็มย่ามแทบยกไม่ไหวมือของเขาสั่นด้วยความดีใจข้ารวยแล้วข้าไม่ต้องอดอีกแล้วนี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าฝันจากเด็กกำพร้ายากจนเขาอาจกลายเป็นคนมั่งคั่งที่สุดในหมู่บ้านก็เป็นได้แล้วพวกเขาออกเดินทางต่อกำพร้าแบกทองคำนั้นเดินตามไก่ป่าไปด้วยหัวใจพองโตแม้ย่ามจะหนักจนปวดบ่าแต่เขาก็ยอมทนเพราะทุกย่างก้าวคือความหวังของชีวิตใหม่จนกระทั่งตะวันใกล้ตกดินพวกเขาก็มาถึงกระท่อมเก่าๆริมทางหน้ากระท่อมนั้นมีขอทานชรานั่งอยู่ชายชราผอมแห้งเสื้อผ้าขาดวิ่นดูอิดโรยราวกับไม่ได้กินอะไรมาหลายวันเขาเงยหน้ามองกำพร้าด้วยสายตาอ่อนแรงกำพร้าชะงักเล็กน้อยก่อนรีบกอดย่ามทองแน่นโดยไม่รู้ตัวแล้วในตอนนั้นเองไก่ป่าก็เอ่ยขึ้นช้าๆมอบทองคำทั้งหมดให้เขาเสียกำพร้าถึงกับแข็งค้างอะไรนะหัวใจของเขาหล่นวูบให้ทั้งหมดเลยหรือไก่ป่าไม่ตอบมีเพียงสายตานิ่งสงบที่มองตรงมายังเขาส่วนขอทานชราก็ยังคงนั่งเงียบอยู่ตรงนั้นกำพร้าก้มมองทองคำในย่ามสิ่งที่เขาแบกมาตั้งไกลสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาในวันข้างหน้าตอนนี้เขากลับต้องเลือกอีกครั้งแล้วกำพร้ายืนนิ่งอยู่หน้ากระท่อมเก่าสองมือกำย่ามทองคำแน่นนี่คือทรัพย์สมบัติที่เขาไม่เคยแม้แต่จะฝันถึงหากนำมันกลับหมู่บ้านเขาจะมีบ้านใหม่มีข้าวกินทุกวันและไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแต่ตอนนี้ไก่ป่ากลับบอกให้เขายกมันทั้งหมดให้ขอทานชราทำไมต้องเป็นข้าด้วยกำพร้าพึมพำเบาๆเขาหันไปมองชายชราอีกครั้งขอทานคนนั้นดูอ่อนแรงเสียจนแทบลุกไม่ขึ้นดวงตาลึกโหริมฝีปากแห้งแตกกำพร้ารู้ดีว่าความหิวทรมานเพียงใดแต่ถึงอย่างนั้นใจของเขาก็ยังหลังเลข้าแบกมันมาตั้งไกลข้าเหนื่อยแทบตายไก่ป่าพูดขึ้นช้าๆเจ้าจำวันแรกที่เราพบกันได้หรือไม่กำพร้าชะงักตอนนั้นเจ้าก็แทบไม่มีอะไรเหมือนกันแต่เจ้ากลับยอมแบ่งชีวิตให้ข้าคำพูดนั้นทำให้กำพร้านิ่งเงียบเขาค่อยๆก้มมองทองคำในย่ามมาอีกครั้งความโลภในใจร้องบอกให้เก็บมันไว้แต่ลึกลงไปเขากลับรู้สึกว่าหากผิดคำสัญญาในตอนนี้ทุกสิ่งอาจจบลงทันทีในที่สุดกำพร้าก็ถอนหายใจยาวก่อนยกย่ามทองไปวางตรงหน้าขอทานชราเอาไปเถิดเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเสียดายขอทานเงยหน้าขึ้นช้าๆเจ้าจะให้ข้าจริงหรือกำพร้าพยักหน้าแม้หัวใจแทบแตกสลายชายชรานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนรอยยิ้มอบอุ่นจะค่อยๆปรากฏบนใบหน้านานแล้วที่ข้าไม่เคยพบคนเช่นเจ้าทันใดนั้นเองสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้นสายลมเย็นพัดผ่านรอบตัวใบไม้ปลิวหมุนไปทั่วบริเวณจากชายชราผอมแห้งกลับลุกขึ้นยืนได้อย่างแข็งแรงราวกับคนละคนกำพร้าตกตะลึงขอทานพูดขึ้นเบาๆตามข้ามาเถิดแล้วเขาก็เดินนำเข้าไปในป่าด้านหลังกระท่อมกำพร้ารีบหันไปมองไก่ป่าแต่มันเพียงพยักหน้าให้เดินตามไปทั้งสามเดินผ่านแนวต้นไม้หนาทึบจนเสียงน้ำเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆไม่นานเบื้องหน้าของกำพร้าก็ปรากฏน้ำพุกลางป่าสายน้ำใสสะอาดไหลออกมาจากซอกหินไม่หยุดแม้รอบข้างจะแห้งแล้งเพียงใดแต่น้ำแห่งนี้กลับยังเต็มเปี่ยมกำพร้าตาค้างที่นี่คือชายชรายิ้มแล้วกล่าวว่าสายน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้งเขาตักน้ำขึ้นดื่มก่อนส่งให้กำพร้าดื่มสิ
กำพร้าค่อยๆรับมาอย่างลังเลเมื่อดื่มลงไปเขากลับรู้สึกสดชื่นอย่างประหลาดความเหนื่อยล้าหายไปทันทีแม้แต่บาดแผลตามเท้าจากการเดินป่าก็เหมือนจะทุเลาลงกำพร้ามองน้ำในมือตนเองด้วยความอัศจรรย์ชายชราพูดต่อทองคำวันหนึ่งก็หมดไปแต่สิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนได้ต่างหากคือของล้ำค่าที่แท้จริงกำพร้าก้มหน้าคิดเงียบๆเขาเริ่มเข้าใจว่าตลอดการเดินทางไก่ป่าไม่ได้พาเขามาหาสมบัติแต่มันกำลังสอนบางอย่างแก่เขาชายชราได้บอกพวกเขาให้พักที่นี่สักคืนและเมื่อออกเดินทางต่อก็ให้มุ่งไปยังป่าทางทิศตะวันออกกำพร้าและไก่ป่าได้พักอยู่ที่น้ำพุจนรุ่งเช้าชายชราก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงเสียงน้ำไหลกับหมอกบางๆกลางป่ากำพร้าหันไปมองไก่ป่าเขาเป็นใครกันแน่ไก่ป่าตอบเพียงสั้นๆบางคนมิใช่คนธรรมดาอย่างที่เห็นจากนั้นมันก็เริ่มเดินต่ออีกครั้งตามทิศที่ชายชราบอกกำพร้ารีบตามไปแม้ตอนนี้เขาไม่เหลือทองคำแม้แต่ชิ้นเดียวแต่หัวใจของเขากลับไม่หนักเหมือนก่อนอีกแล้วทั้งสองเดินผ่านภูเขาและป่าลึกอีกหลายวันจนวันหนึ่งกำพร้าสังเกตเห็นบางอย่างอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มันคือเขากวางที่งดงามคู่หนึ่งดูเก่าแก่แต่ยังแข็งแรงและเป็นเงางามไก่ป่าหยุดมองมันก่อนพูดขึ้นว่าเก็บมันไปกำพร้าขมวดคิ้วแล้วครั้งนี้ข้าต้องเอาไปให้ใครอีกหรือไม่ไก่ป่าหัวเราะเบาๆแต่ไม่ได้ตอบคำถามนั้นและในใจของกำพร้าก็เริ่มรู้แล้วว่าการทดสอบครั้งต่อไปกำลังรออยู่กำพร้าก้มลงเก็บเขากวางคู่นั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวังมันหนักกว่าที่คิดผิวของเขากวางเรียบลื่นราวกับผ่านการขัดเกลามาเป็นเวลานานเมื่อแสงแดดส่องกระทบกลับเกิดเงาสีทองจางๆอยู่บนปลายเขามันดูไม่ธรรมดาเลยกำพร้าพึมพำไก่ป่าเดินนำต่อไปเงียบๆของบางอย่างจะมีค่าก็ต่อเมื่ออยู่ในมือคนที่เหมาะสมกำพร้าได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งสงสัยแต่เขาไม่ถามอะไรอีกตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่ไก่ป่าทำล้วนมีเหตุผลซ่อนอยู่ทั้งสองเดินทางต่อจนออกจากป่าลึกเบื้องหน้าเริ่มมีทางเกวียนและกลิ่นควันไฟจากหมู่บ้านไกลๆไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงกระท่อมหลังหนึ่งริมเชิงเขาหน้ากระท่อมนั้นมีชายชราผู้หนึ่งกำลังนั่งบดสมุนไพรอยู่รอบตัวเต็มไปด้วยรากไม้ใบยาและหม้อดินจำนวนมากกำพร้ารู้ทันทีว่าคนผู้นี้คือหมอยาเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาสายตาของเขาหยุดอยู่ที่เขากวางในมือกำพร้าทันทีใบหน้าชายชราถึงกับเปลี่ยนไปเจ้าได้สิ่งนั้นมาจากที่ใดกำพร้าหันไปมองไก่ป่าก่อนที่มันจะพูดขึ้นช้าๆมอบเขากวางให้เขาเสียกำพร้าชะงักเล็กน้อยแม้เขาจะเริ่มคุ้นกับการต้องมอบของสำคัญให้ผู้อื่นแต่เขากวางคู่นี้ดูมีค่ามากเหลือเกินแล้วเขาก็ยื่นมันให้หมอยาโดยไม่ขัดขืนหมอยารับเขากวางไปด้วยมือสั่นเทาดวงตาของเขาเริ่มแดงขึ้นราวกับกำลังดีใจอย่างที่สุดในที่สุดก็หาเจอสักทีกำพร้างุนงงมันสำคัญมากหรือขอรับหมอยาพยักหน้านี่คือเขากวางหายากจากป่าศักดิ์สิทธิ์หลายปีมาแล้วข้าตามหามันเพื่อรักษาคนผู้หนึ่งเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจหนักแต่สุดท้ายข้าก็ช่วยนางไม่ได้กำพร้ารู้สึกแปลกใจใครหรือขอรับหมอยามองไปยังทิศของเมืองใหญ่ที่อยู่ไกลออกไปพระธิดาแห่งเมืองหลวงจากนั้นหมอยาก็ค่อยๆเล่าเรื่องทั้งหมดว่าหลายเดือนก่อนพระธิดาเสด็จไปอาบน้ำที่แม่น้ำสายหนึ่งนอกเมืองวันนั้นมีผลไม้ประหลาดลอยมาตามน้ำผลไม้สีทองงดงามและมีกลิ่นหอมเย้ายวนพระธิดาทรงเสวยมันเข้าไปโดยไม่รู้ที่มาหลังจากนั้นไม่นานพระนางก็ล้มป่วยด้วยโรคประหลาดร่างกายอ่อนแรงหลับไหลไม่ฟื้นหมอยาทั้งเมืองต่างรักษาไม่ได้แม้แต่หมอยาชราผู้นี้ก็ยังหมดหนทางกำพร้าฟังแล้วถึงกับชะงักเขานึกขึ้นได้ทันทีผลไม้สีทองที่ไก่ป่าได้บอกให้ปล่อยลงลำน้ำนั่นเองหัวใจของเขาเริ่มเต้นแรง
กำพร้าคิดในใจ หรือว่าทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่แรก หมอยามองกำพร้าอีกครั้งแต่ก่อนข้าจะสิ้นหวังข้าเคยได้ยินคำทำนายจากหมอโหนหลวงท่านบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนยากจนจากป่าเดินทางมาพร้อมผู้ชี้ทางจากสวรรค์และผู้นั้นจะเป็นผู้รักษาพระธิดากำพร้าถึงกับนิ่งงันข้าเนี่ยนะเขารีบสายหน้าไม่จริงหรอกขอรับข้าเป็นแค่คนกำพร้าข้าไม่รู้วิธีรักษาใครเลยหมอยาเองก็มองเขาอย่างไม่แน่ใจแต่ในตอนนั้นเองไก่ป่ากลับบินขึ้นไปเกาะบนรั้วไม้ลมเย็นพัดผ่านอย่างประหลาดแล้วมันก็พูดขึ้นช้าๆถึงเวลาแล้วกำพร้าหันไปมองมันเวลาอะไรไก่ป่าไม่ตอบมันเพียงมองไปยังเมืองใหญ่เบื้องหน้าก่อนกล่าวเพียงว่าจงเข้าเมืองไปกับหมอยาเถิดชะตาของเจ้ากำลังรออยู่ที่นั่นโดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัวการเดินทางเข้าสู่พระราชวังกำลังจะเปลี่ยนโชคชะตาของเขาไปตลอดกาลรุ่งเช้ากำพร้าเดินทางเข้าเมืองพร้อมหมอยาชรามีไก่ป่าเดินเคียงข้างอย่างเงียบๆนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กำพร้าได้เห็นเมืองใหญ่กำแพงเมืองสูงตระหง่านผู้คนเดินขวักไขว่ร้านรวงเรียงรายเต็มสองข้างทางแต่แม้เมืองจะใหญ่โตเพียงใดบรรยากาศกลับเงียบหม่นราวกับมีเคราะห์ร้ายปกคลุมเมื่อผู้คนเห็นหมอยาชราต่างก็พากันถามมีทางรักษาพระธิดาแล้วหรือพระนางทรงอาการหนักกว่าเดิมแล้วหมอยาไม่ได้ตอบเขาเพียงรีบพากำพร้ามุ่งหน้าไปยังพระราชวังเมื่อถึงประตูวังทหารต่างขวางทางทันทีคนยากจนเช่นนี้จะเข้าเฝ้าได้อย่างไรกำพร้าก้มหน้าด้วยความหวาดหวั่นร่างกายของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นจากการเดินป่าแต่หมอยารีบบอกทันทีว่าชายผู้นี้อาจเป็นคนตามคำทำนายเมื่อคำว่าคำทำนายถูกเอ่ยขึ้นเหล่าทหารก็เริ่มลังเลไม่นานเรื่องก็ดังไปถึงพระราชาและในที่สุดกำพร้าก็ถูกพาเข้าไปยังตำหนักของพระธิดาภายในห้องอบอวลด้วยกลิ่นสมุนไพรเหล่าหมอหลวงนั่งเฝ้ากันเต็มห้องแต่ทุกคนล้วนมีสีหน้าสิ้นหวังบนแท่นบรรทมกลางห้องพระธิดานอนหลับไหลใบหน้างดงามซีดเสี่ยวราวกับคนไร้วิญญาณกำพร้ามองภาพนั้นแล้วใจหายข้าจะช่วยนางได้จริงหรือเขาพึมพำเบาๆพระราชาผู้เฝ้าอยู่ข้างเตียงมาตลอดหลายเดือนทอดพระเนตรมายังกำพร้าอย่างมีความหวังปนสิ้นหวังหากเจ้าช่วยลูกของเราได้ไม่ว่าอะไรเราก็จะมอบให้เจ้ากำพร้าหน้าซีดเพราะความจริงแล้วเขาไม่รู้เลยว่าต้องทำอย่างไรเขารีบหันไปหาไก่ป่าที่กำลังยืนอยู่ข้างหน้าต่างเพียงลำพังมันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ก่อนจะใช้จงอยปากดึงขนของตนออกมาหนึ่งเส้นขนนั้นเปล่งประกายสีทองอ่อนๆอย่างน่าอัศจรรย์ไก่ป่าพูดเสียงเบาเจ้าจงนำขนนี้แช่ลงในน้ำแล้วให้นางดื่มกำพร้ารับขนนั้นมาด้วยมือสั่นเขารีบขอน้ำสะอาดจากหมอหลวงก่อนนำขนไก่ป่าลงแช่ทันทีที่ขนสัมผัสน้ำในถ้วยก็เปล่งประกายแผ่วเบาทุกคนในห้องต่างตกตะลึงกำพร้าค่อยๆประคองถ้วยนั้นไปยังพระธิดาแล้วหยดน้ำลงบนริมฝีปากของนางทั้งห้องเงียบงันเวลาผ่านไปชั่วอึดใจทันใดนั่นเองพระธิดาก็ไอขึ้นเบาๆเหล่าหมอหลวงถึงกับลุกพรวดพระราชาเบิกพระเนตรกว้างแล้วช้าๆพระธิดาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นเสด็จพ่อเสียงแผ่วเบาดังขึ้นทั่วห้องพระราชาถึงกับน้ำตาคลอรีบเข้ากอดพระธิดาทันทีเสียงร้องด้วยความยินดีดังไปทั่วพระราชวังพระธิดาหายแล้วพระธิดาหายแล้วจริงๆกำพร้ายืนนิ่งอย่างไม่อยากเชื่อเขารีบหันไปหาไก่ป่าแต่ตรงหน้าต่างนั้นกลับว่างเปล่าไก่ป่าได้หายไปแล้วเหลือเพียงขนสีทองเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งที่ปลิวไปกับสายลมหลังจากวันนั้นกำพร้าและไก่ป่าก็ถูกเล่าลือไปทั่วเมือง
ว่าชายยากจนที่เดินทางมาพร้อมกับไก่ป่าสามารถรักษาพระธิดาได้โดยไม่ต้องพึ่งสมุนไพรแม้แต่น้อยแต่กำพร้าเองก็ไม่ได้โอ้อวดอะไรเพียงแต่รู้สึกดีใจที่ได้ทำให้เมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทว่าในใจลึกๆของเขาแล้วยังคงคิดหาไก่ป่าตัวนั้นไม่มีวันจางหายความผูกพันบทเรียนชีวิตความเมตตาและการเสียสละที่มันได้สอนให้เขาหลายวันต่อมาทั่วทั้งเมืองจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่พระราชาประกาศว่าชายกำพร้าผู้ที่ช่วยชีวิตพระธิดาคือผู้มีบุญญาธิการยิ่งและเพื่อเป็นการตอบแทนพระองค์จึงรับเขาเป็นพระราชโอรสเขยจากเด็กกำพร้าผู้ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินบัดนี้เขากลับได้อยู่ในพระราชวังมีพระธิดาที่งดงามอยู่เคียงข้างแต่แม้จะมีทรัพย์สมบัติและเกียรติยศมากมายเพียงใดกำพร้าก็ไม่เคยลืมชีวิตเก่าของตนและไก่ป่าตัวนั้นเขานำน้ำศักดิ์สิทธิ์จากป่ามาช่วยชาวบ้านแบ่งอาหารจากสวนผลไม้ป่าแก่คนยากจนและช่วยเหลือผู้หิวโหยเสมอเพราะเขาจดจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเขาเองก็เคยเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ไม่มีอะไรเลยและสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีวันลืมบทเรียนจากการเดินทางที่ไก่ป่าได้สอนเขาหลังจากวันนั้นก็ไม่มีผู้ใดพบเห็นไก่ป่าอีกเลยบางคนกล่าวว่ามันเป็นเพียงไก่ป่าธรรมดาแต่บางคนก็เล่าขานกันว่าแท้จริงแล้วมันคือเทวดาจากฟ้าที่ลงมาทดสอบหัวใจมนุษย์และผู้ที่จะผ่านการทดสอบนั้นได้มิใช่ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดแต่คือผู้ที่ยังคงมีความเมตตาแม้ในวันที่ตนเองลำบากที่สุดต่างหาก